ก็สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้อยากคุยและก็มาเตือนพวกเราด้วยเรื่องการดูแลระบบและก็เรื่องการรักษาระบบให้สามารถที่จะปลอดภัยได้นะครับเรื่องที่จะคุยในคลิปนี้ก็จะเป็นการสำรองข้อมูลและการกู้คืนข้อมูลนะครับกะว่าจะทำคลิปแบบมี Presentation มีนั่นนู่นนี่แต่ว่าเวลามันอาจจะต้องเตรียมการเยอะแต่พี่ก็จะมาเล่าให้ฟังเพื่อที่จะให้พวกเราเองนะครับเอาความรู้จากที่พี่บอกเองเนี่ยหรือข้อมูลจากที่พี่บอกเองเนี่ยไปรีเช็คองค์กรตัวเองหรือไปรีเช็คระบบตัวเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เองมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีภัยโจมตีหรือมันไม่เกิดปัญหาที่ระบบเกิดขัดข้องนะครับ crash นะครับหรือระบบเกิด corrupt ทำให้ boot up ไม่ได้นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดก็ส่งผลกับดาวไทม์หรืออาจจะเจอภัยร้ายอย่างเช่น ransomware หรือไวรัสอะไรก็ตามนะครับปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุค zero trust พวกเราเข้าใจคำว่า zero trust ใช่ไหมคือยุคที่อย่าไว้วางใจสิ่งใดเลยในระบบ IT หรือไซเบอร์นะครับอย่าไว้วางใจเราต้องคิดแบบ worst case scenario เท่านั้นนะมันไม่ใช่เรื่องการคิดแบบ negative นะ worst case scenario มันจะทำให้เรามองปัญหาไปในจุดที่เรียกว่าร้ายแรงที่สุดเรามีวิธีไหนบ้างที่จะกู้คืนระบบของเราหรือ Data หรือ System ขององค์กรของเราเนี่ยยังอยู่เนี่ยต้องมองแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้ามองแบบหยวนนะครับมองแบบเอาหูไปเอานาอะไรนะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่จะเจอความน่าสยดสยองนะครับหากเกิดปัญหานะครับดังนั้นก็จะต้องเช็คอัพเช็คลิสต์ตัวเองนะครับพี่ก็จะมาชวนคุยว่าเอาถ้าอย่างนั้นพี่รักบอกให้เช็คอัพเช็คลิสต์ตัวเองมีขั้นตอนหรือมีแนวทางยังไงบ้างถูกไหมอย่างนี้เลยครับประการที่หนึ่งก็คือการตั้งคำถามนะการตั้งคำถามทนนิดนึงนะ ตั้งคำถามดังนี้ระบบในองค์กรเราปัจจุบันนะครับเป็นระบบไอทีที่มีความสำคัญกับการขับเคลื่อนธุรกิจขับเคลื่อนกระบวนการต่างๆในองค์กรของเราอยู่แล้วถูกไหมครับใช่ไหมคำตอบก็คือใช่มันสำคัญมากไหมมากยิ่งยวดมากโคตรไม่เท่าไหร่ปานกลางไม่ค่อยสำคัญนะครับอันนี้ลองตอบคำถามดูนะผู้บริหารให้ความสำคัญกับระบบไหมหรือให้ความสำคัญกับ IT ไหมให้ความสำคัญอย่างสุดๆให้ความสำคัญนิดหนึ่งให้ความสำคัญปานกลางให้ความสำคัญมากให้ความสำคัญปานกลางค่อนข้างให้ความสำคัญหรือไม่ให้ความสำคัญเลยนะครับไม่ว่าคำตอบจะเป็นยังไงสิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าพอเกิดเหตุกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์เราระบบอะไรของต่างๆภายในองค์กรเราระบบไหนล่ะถ้าเกิดปุ๊บโอ้โหเดือดร้อนเป็นฟืนเป็นไฟกันเลยไม่เป็นอันกินอันนอนอันทำงานราคานี้นะครับเสียหายหลายแสนระบบอะไรตอบคำถามมาครับถ้าตอบคำถามได้นั่นแหละอันนั้นแหละระบบสำคัญนะครับใครก็ตามในองค์กรเราแม้กระทั่งเจ้าของธุรกิจนั่นตรงนี้บอกว่าไอทีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่บอกไม่สำคัญแต่พอเดือดร้อนสำคัญขึ้นมาทันทีเลยนะครับแต่สำคัญผิดเวลานะครับดังนั้นกว่าจะไปถึงจุดนั้นนะครับสิ่งที่พี่รักจะบอกก็คือว่างั้นเรามาตั้งคำถามแบบใหม่นะครับข้อที่หนึ่งในองค์กรของเราเองเนี่ยมีระบบสำรองข้อมูลหรือยังมีหรือยังนะครับถ้ามีแล้วดีนะครับคำถามต่อมาก็คือระบบที่สำรองข้อมูลที่ว่าเนี่ยนะสำรองข้อมูลอะไรบ้างสำรองข้อมูลอะไรบ้างทั้งระบบหรือไม่คำว่าระบบก็คือสมมติเรามีนะครับโปรแกรมหนึ่งไม่ต้องใหญ่มากก็ได้เป็นโปรแกรมบัญชีสมมติเรามีโปรแกรมบัญชีขององค์กรมันอยู่ออนพริมนะ
จะเป็นบ้านเชียง Account Express Formula อะไรก็แล้วแต่โปรแกรมบัญชีหรือ ERP ก็แล้วแต่ที่มันเซตอัพลง on prem ก็คือเซิร์ฟเวอร์นะครับจะเป็น virtualization จะเป็น physical ก็แล้วแต่นี่คือคำว่าระบบในนั้นเนี่ยก่อนที่จะใช้งานระบบได้คุณต้องทำไงครับต้องจ้างเข้ามา implement ใช่ไหม5 วัน 3 วัน 6 วันนะครับเขาต้องมาคัดต้นไม้ระบบให้เราเขาต้องมา generate report ต่างๆให้เราเขาต้องทำต่างๆให้เราปรับจูนค่า config ในระบบนั่นแหละให้เราใช้เวลาหลายวันจ้างแพงมีค่า service เพราะเราจ้างเข้ามา implementation ถูกไหมนะครับนั่นไงนะครับแล้วก็ต้องไป config ฝั่งของ user เพียบเลยนะครับ user สมมุติว่ามี10 คน20 คน30 คน50 คนนะถ้าระบบเป็นอะไรไปแล้วถ้าสมมุติต้องเซตอัพใหม่ก็ต้องไปวิ่งไล่เช็คอัพเซตอัพฝั่ง client ด้วยนะครับเกิดความโกลาหลพอสมควรงานเยอะมากเนี่ยคำว่าระบบคือแบบเนี้ย implement ระบบฝั่ง server เสร็จก็ต้องไป implement ระบบฝั่ง client นะครับระหว่างนี้ระบบก็มีการเชนก็มีการอัปโหลดฟอร์มนั่นโน่นนี่หรือรูปแบบรีพอร์ตอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอันนี้คือระบบนะครับ Data ก็คือ Database หรือ File Based Data ก็แล้วแต่ปัจจุบันคงไม่มีใครใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็น File Based Database แล้วมั้งนะก็เป็น Database ไม่ SQL Server ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับระบบเล็กๆอาจจะมีนะพวก Express พวกอะไรเงี้ยก็ยังเขียนลงบนไฟล์Database แบบลักษณะงั้นอยู่อย่างไรก็แล้วแต่นะคำว่าการแบ็กอัพระบบกับการแบ็กอัพเฉพาะ Data เพราะว่าอย่างเช่นโปรแกรมบัญชีหรือโปรแกรม ERP บางที่เนี่ยมันก็จะมี tools backup ในตัวเลยเข้าไปในโปรแกรม backup ก็จะได้ Data มาใช่หรือไม่นะครับอย่างนั้นเรียกว่า Data นะครับผลลัพธ์ของการสำรองข้อมูลเชิงระบบกับเชิง Data ต่างกันนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณได้แต่ Data ไปนะครับคุณไม่ได้สำรองทั้งระบบไปถ้าเกิดเหตุวิกฤตระบบล่มมีปัญหาจะโดนไวรัสโดนอะไรก็แล้วแต่หรือเซิร์ฟเวอร์พังไปเลยคุณเอามากู้คืนนะครับคุณต้องมาเซตอัพ operating system เซตอัพนั่นโน่นนี่คอนฟิกเสียเวลาไปเป็น 2-3 วันเผลอๆอาจจะต้องจ้างเข้ามาใหม่ใช่ไหมเคสที่เกิดขึ้นนะครับคุณจะจ่ายเงินอีกรอบแน่นะครับดังนั้นคุณแบ็กอัพระบบคุณแบ็กอัพ Data อย่างครบถ้วนหรือไม่คุณแบ็กอัพอะไรอยู่นะครับใครแบ็กอัพเฉพาะ Data ก็ทำไปนะครับถ้ายังต้องเพิ่มความชัวร์ให้และก็ไม่จ่ายตังค์สิ้นเปลืองภายหลังในแง่ของการ implementation คุณจะต้องแบ็กอัพ total system ของระบบของคุณให้ได้นะครับแล้วก็แจ้งซิว่าระบบสำคัญในองค์กรเรามันมีอะไรบ้างมีเซิร์ฟเวอร์กี่ตัวมีระบบที่1ระบบที่2ระบบที่3 4 5ระบบสำคัญที่สุดเรียงลงมาถึงระบบสำคัญน้อยที่สุดมีระบบอะไรบ้างระบบที่สำคัญที่สุดกระทบกับธุรกิจที่สุดกระทบระดับไหนนะครับไอ้ข้อมูลพวกนี้นะมันจะเป็นข้อมูลที่พวกเราเนี่ยทำแล้วไม่สูญหายไม่เสียเปล่าเพราะว่าเอาไว้คุยผู้บริหารด้วยนะครับว่าระบบสำคัญเนี่ยเกิดเหตุอะไรมาก็ตามขัดข้องแล้วต้องใช้เวลาในการซ่อมหรือกู้คืนนานนะครับจะจ่ายเงินเพื่อจัดการมันภายหลังยากดังนั้นในแทนที่จะต้องมานะครับเสีย productivity ขององค์กรหรือเสียเวลาหรือค่าเสียหายเนี่ยชั่วโมงหนึ่งเยอะๆก็วางแผนระบบให้มันดีซะออกแบบระบบให้มันดีขึ้นซะหรือออกแบบระบบสำรองข้อมูลให้ครบถ้วนซะตอบโจทย์องค์กรซะนะครับและหลายองค์กรก็จะพลาดเหมือนกันว่าโอเคแบ็กนะครับแบ็กอัพระบบแบ็กอัพ Data เสร็จแล้วระบบแบ็กอัพที่มีเนี่ยการตั้งค่าระบบแบ็กอัพเนี่ยนะครับแบ็กอัพคอมพลีทหรือไม่นะครับนะการแบ็กอัพคอมพลีทเนี่ยนะครับมันมีคำว่าเสร็จสมบูรณ์ก็คือพอมันรันจ็อบไปแล้วมันแบ็กอัพคอมพลีทลี่เนี่ยคำถามคือครบถ้วนหรือเปล่าแบ็กอัพระบบเนี่ยจ็อบนั้นมันมีกี่ VM guest กี่ระบบเซิร์ฟเวอร์ครบถ้วนครบองค์ประกอบของธุรกิจเราไหมก็ต้องเช็คนะครับ Backup Complete มันใช้เวลานานไหม Backup Complete
ถ้าใช้เวลานานมากๆก็แสดงว่า restore ก็ใช้เวลานานเหมือนกัน backup completely แล้วเราสามารถดีไซน์ job backup ให้มันถี่ๆได้ไหมเพื่ออะไรเพื่อเวลาข้อมูลมันเปลี่ยนใน1 ชั่วโมงมันเปลี่ยนเยอะๆเราก็ควรจะแบ็กอัพแบบทุกชั่วโมงไหมหรือแบ็กอัพครึ่งวันไหมทีนึงตอนเย็นทีนึงไหมความถี่ของการแบ็กอัพควรจะเยอะตามข้อมูลที่การเปลี่ยนแปลงเยอะไหมเพราะถ้าหากไม่เพียงพอเนี่ยเกิดเซิร์ฟเวอร์ล่มระบบเกิดแคลชเสียหายถ้าต้องกู้คืนมาเป็นข้อมูลของอาทิตย์ที่แล้วเป็นข้อมูลของ3 วันก่อนเป็นข้อมูลของเมื่อวันเป็นข้อมูลของเดือนก่อนจะเกิดปัญหากับการทำงานขององค์กรเราไหมคำถามนะครับถ้าบอกว่าโอเคเราใช้คนนะโอเปเรตได้เอากระดาษทำได้แล้วก็คีย์อินย้อนหลังได้เรามีทรัพยากรนะครับแบบนั้นเราอยากทำอันนั้นช่วยไม่ได้ก็ทำไปแต่ถ้าบอกว่าต่อให้เรามีทรัพยากรเราจะเอาทรัพยากรอันมีค่าของเราไปทำงานในปัจจุบันและอนาคตที่มันกำลังมารับโจทย์จากลูกค้าที่ท้าทายที่ต้องการความเร็วสปีดแล้วก็ความถูกต้องแม่นยำเนี่ยเฮ้ยเราไม่ทำดังนั้นความถี่เป็นไปได้ทำไงดีเราถึงจะออกแบบให้ระบบเรามีความถี่ก็ต้องคำนึงถึงว่าRPO ไงออกแบบระบบให้มันถี่มากขึ้นระบบแบ็กอัพก็ต้องมี performance เหมือนกันนะอย่างนี้นะครับหลายองค์กรพลาดตรงที่มีระบบแบ็กอัพแต่ไม่เคยที่จะมานั่งนึกถึงแบบที่พี่รักบอกนะมีโอเคจบแบ็กอัพบางทีนะครับยังไม่ได้คิดเลยว่าVM gate ทั้งองค์กรมี50 VM gate นะครับ job backup บางทีนะครับไม่ได้ classify ไม่ได้แยก job อย่างดีนะครับเกิดปัญหามากมายหลายอย่างนะครับรวมทั้งสาเหตุหนึ่งก็คือถ้าคุณจัดกลุ่มการ backup ไม่ดีหรือคุณมี job 1 job 2 job บางที่ไปดูนี่มี1 job หลาย VM เลยก็มีคนเซตอัพอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้เข้าใจดังนั้นเวลาเราออกแบบระบบ backup เนี่ยนอกจากว่าเราเลือก tools backup ว่าซอฟต์แวร์อะไรอันนี้ก็สำคัญซอฟต์แวร์ที่ดีก็ต้องจัดการง่าย user interface เป็นมิตรกับพวกเราใช้งานง่ายว่างั้นเถอะอันที่2นะครับ tools ที่เราอันที่2นอกจากเครื่องมือแล้วเนี่ยการออกแบบระบบ backup ก็สำคัญตรงที่นะครับ backup แล้ว backup ผ่านเน็ตเวิร์กหรือผ่าน storage แบบไหนไปเก็บ storage ไหน storage ความเร็วสูงหรือความเร็วต่ำสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าออกแบบระบบ backup ไม่ดีนะมันก็ backup ช้าและมันก็จะ restore ช้าและถังดิสที่เราไป backup มันก็ต้องมีความ reliability มันไม่ใช่ว่าจะเอาไปอยู่บน external hard disk เป็นก้อนๆอะไรต่างๆโดยไม่มี protection อันนี้ก็อาจจะลำบากถ้าหากว่าเกิดเสียในขณะที่ระบบก็เสียก็เกิดขึ้นได้เข้าใจใช่ไหมครับพวกนี้สำคัญนะพวกนี้สำคัญนะครับมันแบ็กอัพผ่านเน็ตเวิร์กก็ต้องมองเรื่องของเน็ตเวิร์กเหมือนกันใช่ไหมว่าเน็ตเวิร์กมันวิ่งเป็นยังไงทรัพยากรของแบ็กอัพเซิร์ฟเวอร์ก็เหมือนกันก็ต้องดีไซน์ทรัพยากรของแบ็กอัพเซิร์ฟเวอร์ให้เหมาะไม่งั้นนะครับเราไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้นะครับซึ่งมันเป็นรายละเอียดที่มันสำคัญไม่ใช่ว่าไม่สำคัญเพราะเราต้องการสุดท้ายแล้วการมีระบบแบ็กอัพที่มันดีนะครับเห็นไหมเนี่ยหลายๆองค์กรพลาดดังนั้นก็พวกเราได้ข้อมูลจากพี่รักก็อย่าพลาดนะแบ็กอัพเสร็จแล้วตามที่พี่รักบอกหลากหลายประการนั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าแบ็กอัพไม่สักเซสล่ะเราต้องมีแอคชั่นยังไงก็สำคัญหลายๆองค์กรเนี่ยแบ็กอัพไม่สักเซสก็หาเหตุไม่ได้หรือหาอะไรไม่ได้นะครับเคสที่มันมีแบ็กอัพแล้วมันไม่สักเซสต้องให้ความสำคัญแล้วก็พยายามไปแก้ปัญหาแล้วให้ระบบนั้นมาแบ็กอัพให้สักเซสเข้าใจใช่ไหมไม่งั้นละเลยตรงนี้ก็จะกลายเป็นปัญหาได้ถ้าหากระบบของเรามันเกิดเหตุนะครับดังนั้นเราต้องมีระบบ notification ที่ดีนะคนที่เป็น IT เองก็ต้องดูเรื่องพวกนี้ด้วยแล้วก็รับอีเมลที่เป็น notification แน่นอนมันเยอะแหละแต่เราก็เอาอะไรที่นะครับเวลาจะรับ information ที่เป็นหลอกหรืออะไรต่างที่แจ้งเมลเราก็เลือกไอ้ที่มัน critical ไม่ต้องเลือกรับทุกอย่างนะครับบางคนนี่รับทุกอย่างเลยที่เป็นอีเมล
นะครับเราจะเลือกเฉพาะอะไรก็ตามที่แจ้งเตือนมานั่นคือจุดคลี่ข้อนะครับเราอาจจะ warning กับ error ระบบบางระบบไม่ต้องรับ warning รับ error โอเคไหมครับเพื่อเราจะได้แก้ไขนะครับบางระบบจำเป็นจะต้องเห็น warning นะครับโอเคไหมหรืออะไรก็ตามที่มี threshold ก็ต้องรับอีเมลที่เป็น threshold นะครับกลับมาทีนี้พอเรา backup successful แล้วเนี่ยก็ต้องย้อนกลับมาว่าการที่เรา backup complete แล้วนะครับซูมเอามาสิซูมเอามาสินะครับซูมเอามาสินะสิ่งหนึ่งที่พวกเราอาจจะมองข้ามนั่นก็คือเรื่องนโยบายการสำรองข้อมูลนะครับนโยบายการสำรองข้อมูลมันสำคัญยังไงมันแตกต่างจากการที่เราสร้าง job backup ไหมพี่ลักก็ต้องบอกว่าการที่เราเนี่ยทำระบบ backup ขึ้นมาสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยที่ IT ทำก็คืออะไร create new job backup ถูกไหมฮะ create new job backup nextใส่ schedule นะครับว่า schedule จะเป็นยังไง daily hourly นะครับหรือระดับ minutes ไหมนะครับนั่นคือสิ่งที่จะให้ความสำคัญแล้วก็มุ่งตรงไปเลยนะครับแต่เราลองคิดดูนะว่าในองค์กรของเรานะมันมีระบบเยอะแยะมากมายกายกองนะครับแล้วมันอยู่บน virtualization มันอยู่บน on-prem หรือมันอยู่บน cloud อะไรก็แล้วแต่นะฮะสิ่งสำคัญก็คือที่จะทำให้การ create job backup แตกต่างกับนโยบายการสำรองข้อมูลหรือ backup policy ก็คือ job backup มันเป็น output แหละมันเป็นผลที่จะต้องลงมือทำนะครับแต่ policy เนี่ยมันคือการวางหมากวางกลยุทธ์ว่าในองค์กรของเรามีระบบที่มีความสำคัญนะครับให้เราให้ priority สูงเพราะอะไรระบบนี้มันกระทบกับการใช้งานของธุรกิจเยอะมากนะครับกระทบกับลูกค้าเราเยอะมากกระทบกับ user ในองค์กรเราเยอะมากกระทบกับอะไรก็ตามมูลค่าความเสียหายถ้าหากเกิดดาวน์ไทม์เยอะมากและเวลาที่มันข้อมูลมันเปลี่ยนไปจาก30นาทีเป็น1ชั่วโมงอย่างเงี้ยข้อมูลมหาศาลนะครับข้อมูลมหาศาลบิลลิ่งมหาศาลมันถ้าหากเกิดปัญหาใดๆก็ตามแม้กระทั่งชั่วโมงเดียวเนี่ยปรากฏว่านะครับความเสียหายเป็นหลักแสนหลักล้านเลยโอ้แล้วถ้าสมมติต้องมานั่งคีย์ข้อมูลย้อนหลังเอาบินฟิสิกอลบินเนี่ยมาคีย์ย้อนหลังอันเนี้ยต้องใช้กำลังคนเยอะในขณะเดียวกันองค์กรเองเนี่ยก็ต้องเดินหน้าหรือรับงาน transaction ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละชั่วโมงเนี่ยหลายบินหลาย transaction นะครับคุณก็ต้องนึกดูว่าปกติงานที่เรามีอยู่ต่อหน้าเองเนี่ยมันก็เยอะแล้วต้องมานั่งกู้คืนระบบแล้วก็คีย์อินกลับไปแบบแมนนวลไม่อยากนึกเลยว่ามันจะโอลหม่านขนาดไหนถูกไหมครับมันจะวุ่นวายขนาดไหนในองค์กรเรานะดังนั้นการออกแบบ policy มันก็ต้องนึกถึงการให้ความสำคัญว่าธุรกิจของเราพึ่งพาระบบอะไรต่างๆนานาแล้วเราก็จะมาออกแบบ job backup ว่าเฮ้ยระบบแต่ละระบบความสำคัญและความเร่งด่วนไม่เท่ากันระบบบางระบบเนี่ยแทบจะบอกว่าห้ามตายเลยก็ได้นะครับแต่ห้ามตายเลยเนี่ยจะพูดถึงห้ามตายเมื่อไหร่จะพูดถึงการลงทุนที่เยอะแยะมหาศาลนะครับแต่ต้อง define ลงไป specific ลงไปว่าห้ามตายระดับไหนวะห้ามตายเลเวลไหนถูกไหมครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีคำอธิบายหรือนิยามที่ชัดเจนเนี่ยสิ่งที่จะได้ก็คืออะไรก็ต้องลงทุนอู้ฟู่อ้าฟ้าด้วยงบประมาณที่เวอร์เกินไปสูงทั้งนั้นที่จริงๆเนี่ยในระดับคำว่าไม่ตายเองเนี่ยไม่ถึงขนาดนั้นอันนี้ก็คุณต้องไปตีความและจำกัดความนิยามของเรื่องตรงนี้ให้ดีนะครับทีนี้พอเรามีนโยบายแบ็กอัพเราจะได้ผลลัพธ์ก็คือเราจะทำการจัดกรุ๊ปปิ้งของแอปพลิเคชันในองค์กรของเราตามความเร่งด่วนและนะครับมูลค่าของมันมูลค่าความเสียหายของมันที่จะส่งผลต่อองค์กรแล้วเราจะรู้ว่าระบบนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ต้องเข้าใจนะว่าระบบหนึ่งระบบมันไม่ใช่แค่เซิร์ฟเวอร์เดียวมันอาจจะเป็น TT architecture TT architecture เข้าใจใช่ไหมนะครับไม่ใช่แค่ client และ server แต่มันมี client แหละปะทะเข้ามามันมี business logic นะครับแล้วก็ข้างหลังบ้านก็เป็นพวก database พวกอะไรเงี้ยมันเป็น TT นะครับอย่างน้อยก็ยังใช้หลักการนี้ได้มันไม่ใช่มีแค่เซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวพอมันมีหลายเครื่องก็ต้องไปนั่งดูว่าด้วย architecture เนี้ยระบบเราหนึ่งระบบนี้มี system เท่าไหร่กี่เครื่องนะครับเราจะได้วางแผนนะครับทำความเข้าใจและสำรองระบบต่างๆให้เป็นระบบเพราะว่าระบบบางระบบเนี่ยต้องเข้าใจนะว่าเราแบ็กอัพ database กับแบ็กอัพแอปพลิเคชันกับแบ็กอัพ business logic ของมันเนี่ยไม่ได้สอดคล้องกันก็เกิดปัญหาเช่นเดียวกันเวลาไปรีสโตร์แล้วรีสโตร์มันไม่ completely เข้าใจไหมครับคำว่าระบบคำว่าระบบมันไม่ใช่แค่เซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวอย่าไปดีใจว่าเอาเซิร์ฟเวอร์1เครื่อง2เครื่อง3เครื่อง backup successfully แต่ลืมนึกไปว่าองค์คาพยพของระบบเองเนี่ยมันจะต้องมีความสอดคล้องและเกิดจากความเข้าใจของระบบด้วยดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องวางแผนโดยก็ต้องไปคุยกับคนที่ดูแลแอปพลิเคชันนี้ว่ามีข้อจำกัดต่างๆนานาใดๆการแบ็กอัพต่างๆนานาใดๆที่ทำไปก็ต้องไปวางแผนเพื่อที่จะ test restore ด้วยดังนั้น strategy ในการสำรองข้อมูลของแอปพลิเคชันที่เป็น critical ระบบหลาย10ล้านอย่างเงี้ยมันจำเป็นที่จะต้องวางแผนแบบนี้นะครับถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวแอปพลิเคชันแบบ stand alone นั่นนี่อันนี้ง่ายมากเลยไม่ต้องทำอะไรด้วยซ้ำถูกไหมครับแต่ก็มาให้ความสำคัญอยู่ดีแหละว่านะครับเวลาเราทำ job backup policy ของ backup ถ้าเราจัดกลุ่มแอปพลิเคชันแล้วมันกรุ๊ปปิ้งกันต่างๆนานาได้แล้วก็ให้ความสำคัญกับปัจจัยที่ผมบอกที่พี่บอกเมื่อสักครู่ว่าแอปพลิเคชันเซตนี้ประกอบด้วยเซิร์ฟเวอร์1 2 3 4 5แอปพลิเคชันที่2ก็จะมีกลุ่มของเขาก็จะมีกลุ่มของเขาแล้วก็มีกลุ่ม database และแอปพลิเคชันบางอันมันเป็นไฟล์แชร์มันเป็น Data มันเป็นอะไรต่างๆพอเรา classify ลักษณะของแอปพลิเคชันหรือบริการที่อยู่ในองค์กรของเราออกมาอย่างชัดเจนเราจะได้รู้ว่าโอเคอันไหนสามารถที่จะ backup เซตได้ถี่ได้ถ้าเราทำการ classify ตรงนี้ได้สิ่งที่เราจะได้คือแน่นอนเราจะได้แอปพลิเคชันที่ถูก backup อย่างถูกต้องนะครับและกู้คืนจะไม่มีปัญหาและเราจะได้ว่าแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันมันเป็นแอปพลิเคชันที่แยกก็ได้การทำ job backup จะถูกแยกจะถูกทำออกไปให้ไม่ใช่มีแค่ไม่กี่ job หรือต่อให้หลาย job ก็จะเป็นหลาย job ที่มีความหมายไม่ใช่เป็นหลาย job ที่มั่วซั่วเห็นไหมนะครับแล้วก็บาง job ที่มันต้องนะครับแบ็กอัพข้อมูลที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะข้อมูลที่พื้นที่เยอะข้อมูลที่มันกินพื้นที่เยอะอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกิน8 เทราไบต์10 เทราไบต์อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะได้แยกออกมาหรืออะไรพวกนี้เป็นต้นเป็นไฟล์แชร์ policy ก็จะต่างกันนะครับท้ายที่สุด backup policy มันคือการถูกคิดมามันไม่ใช่การสร้าง job backup พอเราทำเรื่องการสร้าง job backup เสร็จตาม backup policy คุณจะได้ RPO ที่มันตอบโจทย์กับองค์กรของคุณและคุณจะต้องกลับไปเทสนะครับด้วยสมมติฐานของคุณว่าถ้าคุณแบ็กอัพตามนี้ระบบต่างๆที่จัดกลุ่มกรุ๊ปปิ้งกันไว้นี้นะครับแล้วมันสามารถกู้คืนได้จริงคุณต้องเทสด้วยไม่ใช่ว่าทำแบ็กอัพไปแล้วทำแบบที่พี่บอกไปแล้วแต่ดันไม่เทสหลายคนพลาดเพราะไม่เทสแบ็กอัพ successfully แต่ไม่เคยเทสนะครับเราอย่าพลาดนะก็ต้องกลับไปทดสอบสุดท้ายคุณก็จะได้ระบบแบ็กอัพที่มันใช้งานได้จริงนะครับมีหลายคนที่นะครับได้รับอีเมล successful นะครับเห็นข้อมูลนั่นนี่ทั้งหมดแหละแต่ตายน้ำตื้นเพราะว่าสุดท้ายเองเนี่ยนะครับรีสโตร์ไม่เป็นรีสโตร์ไม่ได้อะไรพวกนี้เป็นต้นกระบวนการรีสโตร์ยังต้องทำความคุ้นเคยเพราะสุดท้ายถ้าคุณไม่คุ้นเคยกับมันคุณจะเจอปัญหาว่าเกิดเหตุการณ์จริงต่อให้คุณมีนะครับทองคำอยู่กองตรงหน้าคุณก็เอาไปขายไม่ได้มันแบบนั้นเลยนะครับเข้าใจไหมคุณก็ต้องทดสอบรีสโตร์อย่างแท้จริงแล้วก็เทสอย่างแท้จริงหลายองค์กรพลาดมากผมบอกเลย90%ไม่เคยเทส
เหตุผลคือไม่มีพื้นที่เทสนั่นโน่นนี่ดังนั้นคุณก็ต้องกลับไปเทสกลับไปดู strategy ในการที่จะเทสว่ามันมีท่าไหนบ้างที่คุณจะเทสได้เข้าใจใช่ไหมที่พี่รักบอกเข้าใจนะสุดท้ายคุณต้องไปคิดนะครับว่าคุณจะวางแผนทดสอบอย่างไรและให้สมจริงในระดับ user นั่นโน่นนี่เกิดโดยเฉพาะบางเคสเกิดภัยพิบัตินั่นโน่นนี่ต่างๆเนี่ยคุณเองก็ต้องไปเทสตามสถานการณ์ที่คุณต้องใช้ในธุรกิจคุณเข้าใจใช่ไหมครับเป็นต้นนะครับนี่ก็คือกำลังจำแนกและบอกว่าแบ็กอัพจ็อบแบ็กอัพที่สร้างไม่ใช่แบ็กอัพ policy มันต่างกันโดยสิ้นเชิงมันคนละชั้นเชิงเลยคนที่เป็นไอทีที่ดูตรงนี้จะต้องให้ความสำคัญกับแบ็กอัพ policy คุณยังไม่ให้ความสำคัญและคุณยังไม่ทำอย่างที่พี่รักบอกกลับไปไตร่ตรองให้ควรเสียนะครับและท้ายที่สุดเองในคลิปนี้ก็คือว่านะครับพอเราแบ็กอัพเสร็จปุ๊บการกู้คืนข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเมื่อเกิดในยามวิกฤตรีสโตร์การที่จะชัวร์ว่าระบบสำรองข้อมูลของคุณเนี่ยมันใช้งานได้จริงคุณต้องเทสรีสโตร์ใช่หรือไม่ใช่ก็คือใช่นั่นแหละนะครับคุณจะต้องมีความเข้าใจเรื่อง RTO นะครับ Recovery Time Objective คำว่า Recovery Time Objective ในเชิง IT เองเนี่ยพี่รักก็ต้องบอกว่า Recovery Time ในที่นี้มันไม่ใช่งานแค่เรามีระบบแบ็กอัพกู้คืนไปแต่มันยังหมายถึง Client หมายถึงภาพรวมสุดท้ายที่กลับมาใช้ระบบได้นะครับเราจะต้องเข้าใจทุกระเบียบนิ้วทุกขั้นตอนหลายองค์กรพลาดว่ารีสโตร์กลับมาได้ไม่ใช่กลับมาได้แล้วก็จบไม่ใช่คุณลองรีสโตร์แอปพลิเคชันถ้าเกิดภาวะวิกฤตแล้วคุณต้องรีสโตร์ขึ้นมาหรือคุณจะต้องเกิดสมมติมันเกิดวินาศภัยใน Data Center ของคุณนะแล้วมันจะต้องเอาข้อมูลตรงนี้ไปรีสโตร์ที่อื่นสมมติมันมีข้อมูลที่จะรีสโตร์ไปที่อื่นได้นะครับแน่นอนในเรื่องของ backup policy คุณก็ต้องนึกถึง worst case scenario อย่างที่พี่บอกตั้งแต่ต้นว่าถ้าสมมติว่านะครับไม่ได้เกิดเหตุอะไรแค่ system corrupt หรือ data corrupt restore เป็น level นี้แต่ถ้าเกิด DR site ในองค์กรของคุณมีข้อมูลที่ off site backup หรือยังหรือ offline backup หรือยังมีคุณก็ต้องเทสทั้ง off site ทั้ง offline เข้าใจไหมครับอุปกรณ์ใดๆก็ตามที่จำเป็นคุณจะต้องเอามาแล้วไปเทสฝั่งอีกฝากหนึ่งเสียให้มันได้เช่นเดียวกันไม่งั้นคุณมีแบ็กอัพแล้วคุณไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะ read category มันขึ้นมามันจะมีประโยชน์อะไรถูกไหมนั่นแหละนะครับเช่นเดียวกันนะอันนี้พอดีย้อนกลับมาให้ดังนั้นเนี่ยการ restore ก็คุณก็ต้องเทสนะครับ restore เทสเรื่องเวลาด้วยนะเวลาคุณมอง RTO เนี่ยอย่างที่เกิดก่อนหน้านี้ว่าก็ IT RTO ไง recovery time ของ IT แต่ถ้าทั้งองค์คาพยพคุณล่ะคุณต้องขนคนไปที่โน่นไหมต้องทำงี้ไหมเน็ตเวิร์กคุณล่ะบางทีหลายๆองค์กรเนี่ยนึกถึงเรื่อง DR site หรือ off site backup หรือ out site backup เนี่ยแต่คุณไม่ได้นึกถึงหรอกว่าและถ้าจะกลับขึ้นมาทำยังไงนะครับหลายคนคิดง่ายๆนะครับบางทีเนี่ยบางคนคิดผิดมากเลยมีเคสหนึ่งที่พี่รักยกตัวอย่างคือเขาเข้าใจว่า DR site มัน DR site หรืออะไรไซต์สำรองหมายถึงว่าเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยเกิดไฟดับก็ขึ้นเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับคลิปนั้นเนี่ยได้ไลฟ์สดแล้วก็ตอบคำถามไปนะว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าจัดการ Data Center ให้แข็งแกร่งซะคำว่าคุณจะต้อง DR site แล้วไปขึ้นที่ DR มันก็ต้องเกิดวินาศภัยนะครับดังนั้นเมื่อเกิดวินาศภัยอย่างน้อยรักษาข้อมูลกับระบบไว้ได้ก่อนส่วนวิธีจะขึ้นวิธีจะ operate มันก็ในเชิง best practice มันต้องถือว่าแล้วถ้าขึ้นมาแล้วแอปพลิเคชันระบบนี้มันเคย access ผ่าน network นั่นนี่นะครับถ้าไปฝั่ง DR site แล้วถ้าคุณจะขึ้น network มันเหมือนกันไหม provider ขึ้น IP เหมือนเดิมได้ไหมผ่าน firewall มี firewall ไหม policy ทำยังไงต่างๆในความเป็นจริงคุณก็ต้องทดสอบให้หมดนั่นแหละแต่ทดสอบแบบที่ DR site หรือที่ปลายทางมันไม่จำเป็นต้องเท่ากับ data center ได้คุณก็ต้องมีวิธีการว่าเมื่อมันเกิดเหตุคุณจะให้ user เข้ามา operate และใช้แอปพลิเคชันได้โดยสเต็ป1 2 3 4อะไรในเมื่อระบบมันไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่ากันนะครับคุณต้องมีคำตอบตรงนี้เขียนเป็น document เขียนเป็น procedure เขียนเป็น work instruction ได้แล้วก็รวมทั้งไปอบรมคนที่เกี่ยวข้องด้วยในแง่ขององค์กรไหนก็ตามที่จะต้องทำเอกสารประกอบเข้าใจปะนั่นแหละนะครับดังนั้นเนี่ย
สรุปสุดท้ายแล้วก็จะบอกว่าหลายๆองค์กรนะครับพลาดเรื่องการทำแบ็กอัพทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยโคตรดีเลยโคตรเก่งเลยในการที่ทำระบบแบ็กอัพที่ผ่านมาแต่ก็เรื่องพวกนี้แหละครับเป็นเรื่องที่พี่อยากจะมาเตือนแล้วก็อยากจะให้ข้อมูลพวกเราเพิ่มนะครับอย่าประมาทนะครับระบบแบ็กอัพสำคัญแล้วก็ถ้าเราคิดตื้นๆเองเนี่ยเราอาจจะตายน้ำตื้นได้ดังนั้นก็ฝากไว้ลองฟังคลิปนี้สักหลายๆรอบดูครับนะครับเอามาฝากเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ